Hope you're okay. So today we're going to go about how pollution and how harmful things can affect our world. I don't know where Teacher Ua is. Can anyone see Teacher Ua? What is that? Teacher Ua? Hello. Teacher Ua? Oh, where's Teacher Ua? Oh, hello, Teacher Ua. Hello, students. Hello. Oh. Okay, we need to sort Teacher Ua out. We'll be back. 2 seconds. Hi, students. So, found Teacher Ua. Say hi, Teacher Ua. Hi, students. So today we're talking about pollution and how harmful things can affect our world and our environment and habitats. ทิเชอร์วิกกี้จะสอนวันนี้คุณครูเขาจะสอนเรื่องมลพิษต่างๆนะคะ แล้วก็ขยะชนิดต่างๆที่มันส่งผลต่อแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตนั่นเอง เช่นพวกขยะถุงพลาสติกขวดพลาสติกถ้าเราทิ้งไม่เป็นที่เราทิ้งไม่ลงถังนักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งแวดล้อมเราเดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปเรียนรู้กันนะคะ Super. Okay, so we're going to start our presentation. So 2 seconds. คุณครูเขาจะให้ดู presentations Presentation. Yes, Teacher Ua. Hi. Okay. So, protect living things, habitats. How do we do that? Teacher, do you know? เขาบอกว่า protect living things habitats protect แปลว่าป้องกัน habitats เราเรียนไปแล้วแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตเราจะป้องกันแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตให้ปลอดภัยจากขยะที่มนุษย์สร้างขึ้นได้อย่างไรลองดูนะคะ Okay, so protect living things, habitats. So, first of all, watch this video and see how pollution by humans, so you and I, affect living things in their habitats. So remember, living things are animals, humans, and plants. ที่เชื่อบอกว่าเดี๋ยวคุณครูเขาจะให้ดูวิดีโอให้น้องดูว่า pollution มลพิษต่างๆมลภาวะต่างๆรวมถึงขยะเนี่ยที่มนุษย์สร้างขึ้นมันส่งผลกระทบต่อแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตอย่างไร Okay, so first of all, we're going to watch a video and I want you to think really hard of what's happening there and how sad the animals are as well. ให้นักเรียนดูว่าตอนดูคลิปวิดีโอให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะรู้สึกอย่างไร Okay.
So how sad was that? Oh. What did you think about it? About the rubbish and the littering in the sea and on the land? Really sad. Don't you think, teacher Ua? Yes, it feels sad. They have many great rubbish. Lots of rubbish, correct. Yes. And you see how animals thought it was food when it isn't, and they thought it was their home, TUSI. Yes, ที่อยู่อาศัย And they thought it, and they were swimming through it, so they got stuck, and it got trapped on them, even though they were just swimming like normal, because people, humans, were careless and didn't think about how it can affect the environment. ที่เชอร์บอกว่าเพราะการที่มีขยะเยอะแยะเต็มไปหมดทั้งในทะเลที่เราดูคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้แล้วก็บนพื้นดินน่ะเกิดจากการขาดจิตสำนึกของคนที่เขาจะเรียกง่ายๆว่าเป็นคนที่ไม่ได้คิดถึงสิ่งแวดล้อมลูกอยากทิ้งขยะตรงไหนก็ทิ้งเห็นแม่น้ำลำคลองเราก็ทิ้งขยะลงไปเวลาขยะอยู่ในแม่น้ำลำคลองมันก็จะไหลเรื่อยๆรวมกันไปที่ทะเลดังนั้นทะเลจะมีขยะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยจึงส่งผลต่อที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตและที่สำคัญเนี่ยไอ้ขยะพวกนั้นมันอาจจะไปติดคอของสิ่งมีชีวิตหรือว่ามันนึกว่าเป็นอาหารมันอย่างเช่นถุงพลาสติกเราอยู่มันนึกว่าเป็นอาหารมันก็เลยกินเข้าไปนักเรียนคิดว่ามันดีต่อสิ่งมีชีวิตไหมคะถ้าเราทิ้งขยะไม่เป็นที่ Okay, so we're going to talk about how we can do how different ways we can help recycle, reuse, and reduce the pollution by humans in our world today. ที่เชอร์บอกว่าแล้วเราจะมีวิธีการจัดการกับขยะเหล่านั้นได้อย่างไรนะคะนักเรียนเราจะมีวิธีด้วยกันอยู่3 R R แรกคือ reduce reuse R ที่2นะแล้วก็ R ที่3คือ recycle นั่นเองนะคะสิ่งเหล่านี้ถ้าเราทำเนี่ยเราจะช่วยลดปริมาณขยะที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมได้นะ Oh, super. So there's different ways that damage our environments and habitats. There's 3 main ones. Do you know any? Do you know any, teacher? Main one. 3 different types of pollution. Do you know? Yes. The first one is air pollution, right? Let's find out. Let's find out. เราไปลองดูกันนะคะ Oh, there's water pollution. มลพิษทางน้ำลูก Can you see all the rubbish and oil going into the sea? So there's going to be damage to animals, plants, and the drinking water. So humans can't even drink the water because we are polluting it. It's really sad. ใช่ very sad ที่เชื่อบอกว่ามลพิษทางน้ำเนี่ยเกิดจากการที่คนเนี่ยทิ้งขยะลงไปแหล่งแม่น้ำลำคลองและโรงงานอุตสาหกรรมเห็นไหมคะบ้านเราอาจจะยังไม่ค่อยเห็นแต่ถ้าไปอยู่แถวกรุงเทพสมุทรปราการเนาะโรงงานอุตสาหกรรมจะเยอะมากบางโรงงานขาดจิตสำนึกเอาท่อน้ำเสียนะลูกปล่อยลงแหล่งน้ำทันทีโดยไม่มีการบำบัดก่อนนักเรียนคิดว่าถ้าน้ำเสียเหล่านั้นลงแหล่งน้ำมันจะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนเกิดการปนเปื้อนน้ำมันต่างๆเนาะหกลงไปในแหล่งน้ำมันก็จะทำให้น้ำปนเปื้อนไม่สามารถเอามาใช้เอามากินได้เนาะแล้วสัตว์น้ำน่ะจะเป็นยังไงใช่ไหม So this is called water pollution, and water pollution is very bad, especially by the video of the whale's tail. We saw how much damage it can do, and animals can't help themselves, so we have to help them. ที่เชื่อบอกว่าการเกิดมลภาวะทางน้ำเนาะอย่างจากที่คลิปวิดีโอเนี่ยปลาวาฬตัวนั้นเห็นไหมคะแล้วก็สัตว์อื่นๆถ้ามันถูกถุงพลาสติกหุ้มไว้ถุงพลาสติกรัดคอหรือมันกินกระป๋องเข้าไปในท้องมันนักเรียนคิดว่ามันจะช่วยเหลือตัวเองได้ไหมไม่ได้การดำเนินชีวิตมันก็จะเปลี่ยนไปดังนั้นเนี่ยมนุษย์นี่แหละจะต้องช่วยเหลือมันนะคะ Okay, so we've done water pollution,
Say water pollution. ไหนพูดตามที่เชอร์วิกกี้สิ water pollution Water pollution. okay water pollution Do you know what the second one is? You said air pollution, didn't you, teacher? Air pollution. Let's have a look. Air pollution. Woo! So, by driving cars, making fires, and buildings that let out loads of different pollution of like air and chemicals into the atmosphere can damage homes of animals, our habitats, living things, because it can create rain. It's called acid rain, which can damage the soil, land, and sea. ที่เชอร์บอกว่า air pollution เนี่ยก็คือมลพิษทางอากาศเนาะเกิดขึ้นจากการที่โรงงานอุตสาหกรรมปล่อยควันพิษออกมารถยนต์ปล่อยก๊าซพิษออกมารวมถึงไฟไหม้ต่างๆการเผาป่าต่างๆสิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดควันเขม่าวควันในที่สุดมันก็จะกลายเป็นมลพิษทางอากาศนอกจากมลพิษทางอากาศจะส่งผลเสียต่อสัตว์แล้วมันยังส่งผลเสียต่อคนด้วยอย่างเช่นนักเรียนเคยได้ยินคำว่าฝนกรดไหมคะฝนกรดคือการที่ฝนตกลงมาแล้วมันถูกมลพิษที่อยู่บนท้องฟ้านี่แหละเกาะตัวกับหยดน้ำแล้วตกลงมาส่งผลเสียต่อพื้นดินผิวหนังของเราน้ำต่างๆเห็นไหมว่าถ้าเกิดมลพิษเนี่ยย่อมจะส่งผลเสียต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้นักเรียนจำสถานการณ์ได้ไหมที่เชียงใหม่มีข่าวหมอกควันเยอะมากเพราะเกิดจากการเผาไหม้ถูกไหมคะOkay, so air pollution is really bad. So we have to be careful of what we do to our atmosphere. So next one, dum dum dum, is going to be land pollution. Land pollution is like littering. It's when you drop things on the floor and don't care. Don't put it into a recycling bin. Don't put it into a rubbish bin. And this is what happens when people just do not think about how to either recycle, reduce, or reuse something. ที่เชื่อบอกว่ามลพิษต่อไปก็คือมลพิษทางดินนั่นเองก็คือการที่คนเนี่ยทิ้งขยะไม่เป็นที่ทิ้งขยะไม่ลงถังไม่มีการคัดแยกขยะจึงส่งผลทำให้ขยะเนี่ยเป็นกองเหมือนในรูปนี้เลยลูกซึ่งการที่ขยะมาทับถมกันแบบนี้จะเกิดสิ่งสกปรกมากมายเกิดเชื้อโรคต่างๆมากมายมันก็ลงสู่ดินนะคะซึ่งมันก็จะทำให้ดินมีคุณภาพไม่ดีเลยเนาะก็เกิดมลภาวะทางดินแล้วที่สำคัญนะถ้าฝนตกลงมาน้ำมันก็จะซึมมันก็จะเอาพวกเชื้อโรคลงไปเป็นน้ำใต้ดินถูกไหมแล้วถ้าสมมุติคนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเนี่ยไปเจาะน้ำบาดาลมาดื่มมาใช้ก็จะส่งผลเสียต่อคนเหล่านั้นนะคะ So land pollution is bad as well. So remember we have water pollution, air pollution, and land pollution. Okay, so what can we do to make this better? How can we help at least possibly reduce even just a little bit of habitat and our environment? แล้วตัวเราเองเนี่ยจะสามารถช่วยทำให้มลพิษเหล่านี้มันหายไปได้ยังไงนักเรียนลองคิดสิคะเราจะช่วยเหลือโลกนี้ได้ยังไงOkay, let's see. So doing this, by having pollution, first of all, can lead to living things to be hurt and also die. การที่เกิดมลพิษต่างๆเห็นไหมลูกจากภาพนี้เห็นไหมการที่คนทิ้งขยะไม่เป็นที่เห็นไหมแก้วน้ำที่เรากินกันทุกเย็นเลยตอนเย็นกินน้ำโค้กกินน้ำแดงใช่ไหมถ้าเราทิ้งไม่เป็นที่มันจะถูกไม่ถูกมันจะไหลลงไปสู่ทะเลแล้วสัตว์ทะเลเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้อาจจะนำไปทำให้มันตายหรือสูญพันธุ์เลยได้ This makes Teacher Vicky really sad. ทีเชอร์เห็นแล้วทีเชอร์บอกว่าทีเชอร์สะเทือนใจมากแล้วตัวเองล่ะคิดว่ายังไงบ้างมันไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เนาะสัตว์
You sad too? Yes. We're sad too. Okay, so what can we do to help protect habitats for living things? Three things we spoke about. Do you remember, Teacher Ua? Let's start at the re, right? Ooh, Re. there's 3 R's. Three Correct. R's. Yes. And they all start with R-E. Well done. Okay. So teacher's good. Good. Do you remember one word? Reuse. Reuse, yes. Reuse is one of them. So that's fantastic. 3 R's. Recycle, reuse, and reduce. ทีนี้นักเรียนเราจะสามารถช่วยลดมลพิษทางดินอากาศแล้วก็ในแหล่งน้ำได้อย่างไรนะคะเราก็จะใช้กฎ 3R's ที่ Teacher Vicky บอกไปแล้ว R แรกก็คือ recycle R ที่ 2 คือ reuse R ที่ 3 ก็คือ reduce. Okay, that's fantastic. So remember those 3 R's because we're going to talk about it now, okay? So the first R is reduce. So to use less of something. So for an example, when you go to brush your teeth, turn off the water when you're brushing your teeth and just use it when you need it. ที่เซอร์บอกว่า reduce จำดีๆนะลูกมันจะ3คำนี้มันค่อนข้างที่จะมีความหมายเหมือนกันแต่มันจะมีข้อแตกต่างกันคำว่า reduce แปลว่าลดปริมาณการใช้ให้น้อยลงอย่างเช่น Teacher Vicky บอกว่าเวลาเราแปรงฟันเนี่ยเราเปิดน้ำใช่ไหมเอายาสีฟันใส่แปรงเอายาสีฟันไปจุ่มน้ำแล้วก็มาแปรงเวลาเราแปรงฟันเนี่ยเราควรที่จะปิดน้ำนะคะไม่ปล่อยให้น้ำเนี่ยไหลไปแบบฟุ่มเฟือยลดปริมาณการใช้น้ำOkay, and also when something is broken, don't throw it away. Let's try and fix it. Because that can reduce less rubbish and harmful things going into the land and damaging our environment and habitats. ที่เชื่อบอกว่าถ้ามีสิ่งของพังหรือเสียหายเนี่ยทางแรกที่เราจะต้องทำคือไม่ใช่โยนทิ้งนะลูกเราจะต้องเอาสิ่งของเหล่านั้นมาซ่อมแซมให้มันใช้งานได้เหมือนเดิมพยายามซ่อมให้มันได้ก่อนไม่ใช่แบบโทรทัศน์เสียปุ๊บเราเอาไปทิ้งเลยเพราะว่าการที่เราเอาไปทิ้งเลยโดยไม่มีการซ่อมแซมโทรทัศน์ก่อนสิ่งของก่อนมันจะทำให้เกิดขยะเป็นปริมาณมากอย่างเช่น20บ้านโทรทัศน์เนี่ยเสียพร้อมกันเลย20เครื่องทีนี้ถ้าไม่รู้จักกระบวนการ reduce เธอก็เอาโทรทัศน์ไปทิ้ง20เครื่องก็ทำให้เกิดขยะมากมายแต่ถ้าเรารู้จักวิธีการ reduce แล้วก็คือการนำโทรทัศน์นั้นมาซ่อมแซมให้มันใช้งานได้ใหม่เห็นไหมปริมาณขยะก็ลดลง Super. So reduce is to use less of something. Just try and think how you can help reduce and help the environment. Okay, next one is reuse, to use an item again. So when you have paper and you write on paper, you have try and use both sides, not just one side. ที่เชื่อบอกว่าต่อไปเป็นขั้นตอนของ reuse re ก็คือ again use ก็คือใช้ reuse ก็คือใช้อีกครั้งคือเอาสิ่งของนั้นกลับมาใช้ใหม่ลูกนะคะนำกลับมาใช้ใหม่ใช้ซ้ำอย่างเช่นคุณครูวิกกี้บอกว่าการที่เรานำกระดาษเนี่ยที่ใช้แล้ว1หน้ากลับมาใช้ซ้ำโดยการเขียนหน้าหลังเนี่ยก็ถือว่าเป็นการช่วยลดปริมาณขยะได้หรือถุงพลาสติกเดี๋ยวให้ดิเชอร์วิกกี้อธิบายต่อนะคะ Okay, and also reusing water bottles. So teacher Vicky bought this at a shop, but I've used it. I reused it again and again because so it's very useful and it protects the environment by reusing. ทิเชอร์วิกกี้บอกว่าก็คือขวดน้ำอย่างทิเชอร์วิกกี้เนี่ยทิเชอร์ซื้อมาทิเชอร์เอามาดื่มหมดแล้ว
ทีนี้ที่เชอร์ทิ้งเลยดีไหมไม่ดีเพราะว่าถ้าเราทิ้งเลยโดยไม่เอาขวดนั้นอะกลับมาใช้ซ้ำเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดขยะปริมาณมากล้นอะไรอะล้นเมืองใช่ไหมOkay, so reuse is to use an item again and again to help the environment. Okay, so last one. What is it, teacher? Do you remember? recycle Recycle, which is very, very important to make new items from old items. So, recycle plastic, glass, paper. Okay. It's really important because we take those items from our environment. So paper comes from trees and plastic and glass come from other parts of the world and other parts of the land that we use to make our products we need as windows, paper, water bottles, toys. It's really important that we recycle these products. ที่เชื่อบอกว่าการรีไซเคิลก็คือการนำของเนี่ยกลับมายังไงใช้ใหม่อีกหนึ่งรอบหรือเขาเรียกว่ากระบวนการรีไซเคิลใช่ไหมคะการนำมาแปรรูปเอาของที่เราไม่ใช้แล้วอย่างเช่นพลาสติกแก้วอลูมิเนียมต่างๆนั่นเองเอามาแปรรูปมาผ่านกระบวนการเคมีแปรรูปต่างๆเพื่อให้ได้สิ่งใหม่หรือเป็นสิ่งเดิมแต่ว่าเป็นแบบใหม่นะคะอันนี้เขาเรียกว่ากระบวนการรีไซเคิลนั่นเอง Aluminium นี่อลูมิเนียมใช่ So cans are aluminium. So it's important that you recycle them. แล้วก็อลูมิเนียมถูกไหมคะแก้วแล้วก็พลาสติกเนี่ยเราจะช่วยให้เขาเนี่ยสามารถเอาไปแปรรูปได้ยังไงน้องก็ต้องแยกขยะแยกเป็นเวลาจะทิ้งขยะก็ต้องแยกเป็นพลาสติกแยกเป็นแก้วแยกเป็นอลูมิเนียมเวลาเขาจะเอาไปใช้งานเนี่ยเขาก็จะได้สามารถดึงไปใช้ได้เลยอย่างเช่นการตัวอย่างของการรีไซเคิลนะคะเขาเอาขวดน้ำเป็นตันๆเลยนะเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยไปเข้าโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็แปรรูปไอ้ขวดน้ำที่เป็นพลาสติกนั้นอ่ะให้มันเป็นเส้นได้หรือว่าผ้าดิบเห็นไหมอันนี้คือกระบวนการรีไซเคิล Super. So we have to recycle so they can make new ones, remember, because we use them originally from our environment. Also, compost heaps. Compost heaps are parts of fruit and vegetables that we put into the soil, and then worms and other insects help it and put it into the ground. So we're reusing what we grow and eat. ที่เชื่อบอกว่าพวกปุ๋ยหมักต่างๆก็เกิดจากการที่มีใบไม้หมักหมมกันถูกไหมพืชผักที่มันหล่นลงมาเราสามารถเอาสิ่งเหล่านั้นมารวมกันแล้วก็หมักไว้มันก็จะกลายเป็นปุ๋ยแล้วก็เอาปุ๋ยนั้นกลับมาใช้ใหม่ได้เหมือนเดิมเพื่อบำรุงต้นไม้เพื่อให้เกิดพืชผลต่างๆนะคะ Super. And also, when you have recycled products and you can make things such as a picture frame or make some form of just exciting creative, like making a robot maybe out of plastic and stuff, just at home. That's really good because you're using and reusing and it can become something amazing. เข้าใจไหมที่เชื่อบอกว่าให้เราพยายามเนี่ยทำอะไรก็ตามให้มันรีไซเคิลเอากลับมาใช้ใหม่เพื่อลดปริมาณขยะในสังคมเรานะคะสัตว์มันจะได้อยู่อย่างเป็นไปตามธรรมชาติของเขา So super. So remember, so how we can help the environment is reduce, to use less of something. 3R ก็คือ R แรก reduce คือลดปริมาณการใช้ So we reduce. Reuse is to use an item again. reuse ก็คือการนำกลับมาใช้ใหม่ And to most of all is to recycle to make new items from old ones. recycle ก็คือการแปรรูปนะคะก็คือการทำสิ่งนั้นผ่านกระบวนการเคมีต่างๆแล้วได้สิ่งใหม่ออกมาหรือเป็นสิ่งเดิมที่เป็นอันใหม่ที่ถูกทำขึ้นมาใหม่ก็ได้ So super. Okay.
So I want you to think really hard about this, and we'll see you next time. Bye bye.